พื้นที่อะโกดังเนี่ยเราเรียกเป็นพื้นที่นะมีเพิ่งมาเข้านี่เลยเข้ามานี่เลยรถน้ำอ่ะเขาจะไปเลี้ยงน้องหมาไปลูกมาฝั่งนี้ก่อนมานี่คนเลยเดี๋ยวจะไปนัดต่อตูกันมาด้วยเดี๋ยวใครเดี๋ยวทำไมเหรอมันโดนน้ำเลยเกมก็ร่วมสวัสดีค่ะ อันนี้ได้รับแจ้งยังไงบ้างคะเบื้องต้นค่ะ ได้รับแจ้งยังไงบ้างคะไม่ได้ยินได้รับแจ้งยังไงบ้างคะเบื้องต้นต้องไปถามหัวหน้าโบนะก่อนที่ไฟไหม้ได้ยินเสียงไหมยังไม่ได้ยินเสียงไม่ใช่ก่อนที่ตอนที่ไฟไหม้ได้ยินเสียงระเบิดเลยต้องถามน้องๆอ่ะเพิ่งมานะคะอยู่ข้างบ้านได้ยินไหมเสียงระเบิดเสียงอะไรเหรออ๋อค่ะค่ะต
อนกี่โมงครับตอนที่กลิ่นไหม้อะ3 ทุ่มนะ ตามผมมาเนี่ย1,000แล้วกำลังเติมน้ำไฟเริ่มจะนิ่งแล้วครับตอนนี้รถน้ำรถของทหารรถของอบตไหลเข้ามาเรือเข้ามาแล้วครับก็ดูได้สายตาจะไฟก็ดับแล้วแต่ว่ายังไม่ไปถึงนะเพราะว่ามันยังมีกองเรื่องวัสดุที่มันกองให้อยู่นะแล้วก็ยืนยันว่ายังไงไม่ลามไปถึงบ้านเรือนได้เพราะว่าจากตรงนี้พื้นที่มันเป็นทางยาวครับแล้วก็จากโกดังเนี่ยถัดไปก็จะเป็นออฟฟิศของบริษัทสาธารณะที่อยู่ตอนนี้กำลังจัดระเบียบจราจรให้รถน้ำเรือเข้ามาครับเริ่มนิ่งนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็ต้องเคลียร์เพราะว่ามันกองในทั้งสองฝั่งเลยนะสาเหตุเกิดจากอะไรคะพอทราบไหม ยังไม่ทราบค่ะ ยังไม่ทราบนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างคะ เป็นร้านรับซื้อของเก่า อ๋อค่ะโอเคตรงนี้เขาเรียกอะไรนะแถวเนี้ยตรงเนี้ยเล็กที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะคะ เรียกถนนแจ้งพัฒนาค่ะ ค่ะ อันนี้เลขที่เท่าไหร่คะตรงเนี้ย ไม่ได้ เป็นโกดังเก็บของอย่างเดียวใช่ไหมคะ ใช่เก็บของเก่าแล้วรับซื้อของเก่าด้วย อ๋อค่ะพอจะทราบมูลค่าได้ไหม โอ้อันนี้ยังประมาณการไม่ได้หรอกครับ ค่ะ อันนี้เป็นลูกหรือไงคะ มากับทีมงานดับเพลิงครับ อ๋อโอเคค่ะโอเคไงบ้างคะ ครับผมที่ได้ติดต่อรถไปไว้จากอบจนะครับผมแล้วก็บางพวงแล้วก็ท่านเงินแล้วก็ติดต่อท่านรองผู้ว่าเดี๋ยวปพมาช่วยนะครับผมตอนนี้ก็เอาตอนนี้ก่อนนะตอนนี้เราดูสถานการณ์ก่อน ได้ทราบข้อมูลยังไงบ้างคะ ก็เบื้องต้นก็ว่ามีข้างในเป็นพลาสติกครับผมพลาสติกแต่แล้วก็มีถังแก๊สด้วยกับแล้วก็ทำงานก็ต้องระวังอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะมีการระเบิดได้ครับผมก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังสูงเลย